สวัสดีครับวันนี้ผมมาในคอนเทนต์เรื่องกล้องเซ็นเซอร์ขนาด APS-C และ Full Frame ต่างกันยังไงถ้าเราใส่เลนส์เดียวกันและใส่ในกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดแตกต่างกันภาพที่ออกมาจะเป็นประมาณไหนและกล้อง APS-C เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกล้องที่ครอปเซนเซอร์เวลาเราใส่เลนส์อะไรไปมันต้องคูณตามขนาดเซ็นเซอร์ของเลนส์แล้วค่า f มันต้องคูณด้วยไหมคลิปนี้มีคำตอบครับคลิปนี้นะครับผมตั้งใจจะทำนานแล้วนะตอนนี้มีโอกาสได้ทำก็เลยมาทำเลยนะครับเพราะว่าผมได้ซื้อกล้อง Full Frame มาใช้นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยผมใช้ APS-C มาเนี่ยประมาณ 3-4 ปีแล้วแหละแล้วก็ตั้งใจว่าจะซื้อ Full Frame มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับไว้ใช้ถ่ายภาพทั่วๆไปนะครับแล้วก็อยากรู้เรื่องความแตกต่างด้วยนะว่ามันต่างกันขนาดไหนนะซึ่งผมลองไปใช้งานมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกแตกต่างกันนะครับเรามาคุยกันเรื่องขนาดเซ็นเซอร์ของกล้องก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับมันมีอยู่หลากหลายตัวมากนะครับในท้องตลาดนะครับมีตั้งแต่แบบขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแต่ถ้าเอาขนาดที่ระดับผู้ใช้ทั่วไปนะครับไม่ได้มืออาชีพจ๋าๆขนาดนั้นนะก็จะมีอยู่ 3-4 ตัวหลักๆนะครับที่เรารู้จักกันได้ยินบ่อยๆเลย Full Frame นะครับผมขนาด 35 มม. นะครับ APS-C ขนาดที่มันครอปไปประมาณ 1.5 ถึง 1.6 เท่านะครับก็จะเป็นขนาดประมาณ 24 มิลนะครับระยะครอปก็จะขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะถ้าเป็นของ Canon จะคูณ 1.6 แต่ถ้าเป็นของค่ายอื่นพวก Sony Nikon Fuji ก็จะคูณ 1.5 นะครับส่วนอีกเซนเซอร์หนึ่งก็คือ Micro Four Thirds นะครับตัวนั้นก็จะครอปไปคูณ 2 แล้วก็จะมีเซนเซอร์ 1 นิ้ววันนั้นก็จะว่ากันไปนะครับส่วนมากก็ถ้าเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยก็จะมี Micro Four Thirds APS-C และ Full Frame เรียงจากเล็กไปใหญ่นะครับแล้วมันก็จะมีเซนเซอร์ขนาดหลากหลายนะขนาดที่ใหญ่กว่า Full Frame ก็ Medium Format อันนั้นก็จะสำหรับอีกเฉพาะกลุ่มอันนั้นก็จะเป็นสำหรับมืออาชีพที่เขาใช้ถ่ายภาพแบบความละเอียดสูงๆนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเซนเซอร์ขนาด APS-C และ Full Frame นะครับ Full Frame เนี่ยก็ 35 มม. ส่วน APS-C ก็ 24 ถึง 23 มม. นะครับแล้วบางคนถามแล้วมันครอปยังไงล่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับถ้าผมใช้เลนส์ 100 ติดกับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ Full Frame เราจะได้ระยะ 100 เต็มๆแต่ถ้าเราเอาเลนส์ 100 ไปติดกับเซ็นเซอร์ APS-C มันก็จะกลายเป็นระยะ 150 หรือ 160 ตามยี่ห้อของกล้องซึ่งวันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างคือ Canon 90D เป็นกล้อง Canon คูณไป 1.6 นะครับก็จะเป็นระยะ 160 ถ้าผมเอา 100 มิลไปใส่นะครับกล้องที่ผมจะใช้มาทดลองในวันนี้นะครับกล้อง Full Frame เนี่ยผมจะใช้เป็นกล้อง Canon EOS R6 นะครับก็คือตัวนี้เป็นกล้อง Full Frame ที่มีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 20 ล้านเมกะพิกเซลนะครับและกล้อง APS-C ที่ผมจะมาใช้ก็คือกล้อง Canon EOS 90D นะครับเป็นกล้อง APS-C ที่มีขนาดเมกะพิกเซล 32.5 ล้านนะครับจริงๆเมกะพิกเซลมันไม่เท่ากันแต่ผมว่าผลการเทสไม่น่าจะห่างกันมากนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะใช้2ตัวนี้นะครับมาเทสนะครับและเลนส์ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมีเลนส์ 50 f 1.8 เลนส์คูรูของใครหลายๆคนเลยนะครับ Canon 50 ATM ตัวนี้ผมเชื่อว่าคนเล่น Canon 80% มีแทบทุกคนหรือเคยผ่านมาหมดนะครับและเลนส์อีกตัวหนึ่งที่ผมจะใช้มาทดลองก็คือเลนส์ EF 70-200 f 2.8 นะครับเป็นเลนส์บ้องขาวตัวนี้เป็นเลนส์โปรดของใครหลายๆคนนะคือที่ผมเอามาทดลองในวันนี้เนี่ยคือเลนส์ตัวนี้มันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับในการเทสเพราะว่ามันสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถ่ายภาพในที่เดียวกันผมจะตั้งขาตั้งกล้องไว้นะครับแล้วผมก็จะเอากล้องติดเลนส์ตัวนั้นแล้วผมก็จะถ่ายตามระยะที่ผมมาร์กเอาไว้นะครับทั้งกล้อง APS-C และ Full Frame เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทฤษฎีการถ่ายภาพละลายหลังนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะถ่ายภาพไงให้มันได้การละลายฉากหลังที่ดีที่สุดนะครับเพราะผมมาทำเรื่องเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการละลายหลังแน่นอนอยู่แล้วนะเผื่อมือใหม่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ดูนะครับเราจะถ่ายภาพให้ได้การละลายฉากหลังให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราจะทำยังไงอย่างแรกเลยผมขอพูดถึงเรื่องค่ารูรับแสงหรือค่า f นะครับซึ่งค่ารูรับแสงค่า f เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ตัวเลนส์ที่เราจะซื้อนะครับเลนส์ค่ารูรับแสงยิ่งกว้างการละลายฉากหลังจะยิ่งเยอะนะครับค่ารูรับแสงกว้างเราดูยังไงเราดูที่คำว่า f และถ้าค่า f มันยิ่งน้อยๆอย่างเช่น 1.2 1.4 1.8 2 2.8 อะไรประมาณนี้นะนั่นคือเลนส์ที่มีรูรับแสงที่กว้างนะครับรูรับแสงเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่เลนส์นะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กล้องนะครับอันนี้มือใหม่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วค่ารูรับแสงเนี่ยมันมีผลยังไงมันมีผลก็คือกล้องเราเนี่ยมันทำงานโดยการโฟกัสเป็นระนาบยาวแบบนี้เป็นระนาบยาวอย่างนี้นะครับถ้าผมยื่นมือออกมาอย่างนี้ปุ๊บคุณจะสังเกตได้ว่าหน้าผมชัดแต่มือผมจะเบลอแต่ถ้าเกิดผมเอามือมาอยู่ในระนาบเดียวกันอย่างเงี้ยมือผมข้างนี้ก็จะชัดไปด้วยคือ
กล้องเนี่ยมันจะทำงานเป็นระนาบยาวอย่างนี้นะครับถ้าเราเปิดรูปแสงยิ่งกว้างเนี่ยมันทำให้ระนาบยาวเนี่ยและการลึกมันจะมีความลึกตรงนี้มันจะบางพอมันยิ่งบางเนี่ยมันทำให้ฉากหลังเนี่ยมันจะยิ่งเบลอนะครับมันก็จะเป็นการละลายหลังยิ่งเยอะอันนี้คือเรื่องของค่า f นะครับคุณลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะว่าค่า f มันมีผลยังไงนะครับจริงๆมันมีผลค่อนข้างเยอะนะเรื่องค่า f นะครับลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับเรื่องที่2นะครับคือเรื่องระยะของเลนส์นะครับอันนี้ผมเชื่อว่ามือใหม่หลายคนไม่รู้เพราะกว่าผมจะรู้เนี่ยก็เล่นกล้องมาเป็นปีนะกว่าจะรู้เรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองไปดูคลิปเปรียบเทียบเลนส์35 50 85นะครับอันนี้มีให้ดูเยอะมากใน YouTube นะครับทั้งของไทยและของเทศนะครับลองไปศึกษาเรื่องนี้ดูนะคลิปเดียวนะครับจะเริ่มเข้าใจเรื่องการดึงฉากหลังการละลายฉากหลังของเลนส์ระยะแต่ละเลนส์ด้วยนะครับผมมันจะให้ฉากหลังที่ดึงไม่เท่ากันและการละลายฉากหลังที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะคือเลนส์ยิ่งระยะไกลระยะฉากหลังมันจะโดนบีบมาเยอะและการละลายฉากหลังมันจะละลายสวยขึ้นเยอะนะครับจะละลายมากขึ้นนะครับอันนี้คือสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับผมแต่อยากให้ไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะเรื่องเลนส์35 50 85นะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับผมอยากจะพูดเรื่องระยะของคนถ่ายและแบบนะครับระยะเนี่ยอันเนี้ยมันจะสอดคล้องกับเรื่องขนาดเซ็นเซอร์ของกล้อง Full Frame APS-C แหละผมอธิบายแบบนี้นะครับถ้าระยะของคนถ่ายและแบบเนี่ยยิ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยการละลายฉากหลังจะยิ่งมากขึ้นคุณสามารถสังเกตได้เองด้วยตาของคุณเองนะตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าตาของเราเนี่ยจริงๆมันทำงานคล้ายๆกับกล้องเลยคือมันโฟกัสเป็นระนาบยาวถ้าเพื่อนๆตอนนี้นะครับกำลังดูมือถืออยู่นะมือถือขึ้นมากำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้โฟกัสที่มือถือเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตแล้วว่าฉากหลังของเพื่อนๆเนี่ยจะละลายหายไปเลยละลายหายไปเลยนะครับและเพื่อนๆลองเอามือถือของเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยลองยื่นออกไปจะสังเกตได้ว่าฉากหลังเนี่ยมันจะละลายได้น้อยลงไปนะครับแต่ถ้าเราเอามาใกล้ๆเนี่ยฉากหลังมันจะละลายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้กับกล้องของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับก็ใส่เลนส์แล้วเปิดกล้องนะครับแล้วก็ตั้งโฟกัสไว้แบบเป็นโซนหรือจุดตรงกลางก็ได้นะครับแล้วลองเอามาจ่อสินค้าใดสินค้าหนึ่งให้มันเห็นแบบว่าใหญ่ๆนะครับจะสังเกตได้ว่าฉากหลังเนี่ยจะละลายหายไปเลยนะนั่นคือระยะของคนถ่ายและแบบนะครับทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้เดี๋ยวผมให้จำลองใหม่นะครับที่เพื่อนๆมองเต็มตาเนี้ยคือเซ็นเซอร์ขนาด full frame สมมติผมมองกล้อง R6 ตัวนี้ข้างหน้าผมอันนี้ผมทดลองผมเองนะเดี๋ยวผมขอมาใกล้ๆหน่อยนะครับใน R6 ตัวนี้นะคือผมมองตอนนี้เนี่ยผมจะเห็นไฟที่ผมตั้งไว้แล้วก็เห็นเลนส์ตรงนี้เกือบเต็มเห็นถึงประมาณนี้นะครับแล้วก็ฉากหลังก็จะละลายไปเลยอันนี้คือ full frame แต่ถ้าเป็น APS-C จะเป็นไง APS-C ก็ลองเอามือของเพื่อนๆเนี่ยมาครอบตาดูพอมาครอบตาแล้วเนี่ยสัดส่วนภาพมันจะหายไปใช่ไหมพอมันหายแล้วเนี่ยอยากจะให้มันเก็บตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็ต้องถอยหลังออกไปนะครับเพื่อให้ส่วนที่มันโดนบังไปเนี่ยมันกว้างเท่าเดิมมันกว้างยิ่งขึ้นเราก็ต้องใช้การถอยหลังออกไปพอเราถอยหลังออกไปปุ๊บการละลายฉากหลังก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันก็จะละลายได้น้อยลงนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของระยะของคนถ่ายกับแบบนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างมีผลนะครับเซนเซอร์ครอปนะครับมันก็คือ full frame นี่แหละแต่ว่ามันเอามาแค่ตรงกลางอย่างเช่นแบบนี้นะครับก็คือเอามาตรงนี้ผมก็จะหน้าเต็มแบบนี้นะครับนั่นคือเซนเซอร์ครอปนะครับผมจะทำงานเป็นประมาณนี้นะครับก็อันนี้นะผมยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอนะครับอันนี้ผมใช้เลนส์50 f 1.8 ติดอยู่กับเซนเซอร์ full frame นะครับมันจะได้ภาพกว้างๆอย่างนี้ระยะห่างเนี่ยประมาณ29กว่าประมาณ29นะครับนั่งได้ครึ่งตัวอย่างนี้เลยนะครับ full frame นะครับเต็มหมดเลยนี่เห็นยันข้างหลังที่แบบว่ามันรกรุงรังแล้วก็ข้างหน้านี่ผมไม่ได้กดกล้องลงถ้ากดกล้องลงก็จะเห็นแบบพวกอะไรที่มันรกรุงรังอยู่ข้างหน้านะครับเห็นแก้วน้ำเห็นขวดชัดเจนนะครับอันนี้คือ full frame นะครับเดี๋ยวไปดู APS-C กันครับว่าติดกับเลนส์เดียวกันจะเป็นยังไงครับอันนี้นะครับติดกับ APS-C นะครับตรงสายตอน full frame มันควรจะกดลงถูกแล้วนะพอตอนมาติดกับ APS-C ปุ๊บเงยขึ้นเนี่ยเหลือแค่นี้อันนี้ผมนั่งที่เดิมเป็นแบบนี้เลยอันนี้ผมน่าจะตั้งกล้องเอียงด้วยนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเอาภาพแล้วกันว่าภาพมันโดนครอปขนาดไหนทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้หายไปแล้วตัวผมตอนแรกเห็นประมาณครึ่งตัวเห็นโน้ตบุ๊กอะไรใช่ไหมอันนี้เห็นแค่คอนะครับผมถ่ายในความละเอียดเดียวกันเท่ากันไม่มีการครอปนะครับจริงๆไอ้ full frame ตัวเมื่อกี้ R6 ถ่าย 4K เนี่ยมันครอป 0.7 ด้วยนะอันนั้นคือครอปมานิดนึงนะโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ APS-C full frame นะครับท่านผู้ชมได้เห็นแล้วว่ามันครอปประมาณไหนนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูใน Lightroom กันนะครับว่าภาพที่ผมถ่ายออกมามันแตกต่างกันยังไงนะครับครอปเซนเซอร์กับ Full Frame มันต่างกันยังไงโบเก้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันในคอมกันเลยนะครับไปดูกันเลยครับมาอยู่ใน Lightroom กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าเลนส์ตัวเดียวกันเราประกบกับบอดี้กล้องที่เซ็นเซอร์ต่างกันนะครับผมวางไว้จุดเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับภาพที่ออกมาได้เป็นประมาณไหนนะภาพที่คุณเห็นตอนนี้นะครับคือเลนส์ 50 f 1.8 stm นะครับทางฝั่งซ้ายเป็น Full Frame ทางฝั่งขวาเป็น APS-C นะครับส่วนเรื่องสกินโทนไวบาลานซ์เนี่ยผมตั้งค่าผิดบอกไว้ก่อนนะให้ดูเรื่องสัดส่วนภาพแล้วกันนะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องสกินโทนภาพนะครับอันนี้ผมถอยหลังไป1 ก้าวนะครับบน Full Frame เนี่ยได้คนมาครึ่งตัวเลยนะ50มิลนะครับส่วน APS-C นี่ได้เจาะ close up แบบเต็มหน้าแบบเห็นแค่แบบว่าตรงหน้าอกแค่นั้นเองนะครับผมได้ภาพประมาณนี้นะส่วนเรื่องโบเก้พอเราซูมเข้ามาแล้วครับ APS-C มันจะดูใหญ่กว่าเพราะว่ามันเป็นไฟล์ครอปและความละเอียดมัน30ล้านไอ้ฝั่งขวามันแค่20ล้านนะครับมันเลยดูแบบว่าใหญ่ๆกว่าจริงๆโบเก้มันได้เหมือนกันเนี่ยตรงไหล่อะไรพวกนี้ใกล้เคียงกันนะครับผมโอเคแล้วต่อไปเราลองไปดู Full Frame แบบถอย29ครับถอย29ก็เป็นภาพนี้นี่นะครับส่วน APS-C ถอย29ก็เป็นภาพนี้ครับลองดูสัดส่วนครับสัดส่วนภาพ APS-C นี่เห็นครึ่งตัวอารมณ์คล้ายๆกับ Full Frame แบบถอยก้าวเดียวเมื่อกี้เลยนะแต่ถ้าเป็น Full Frame ก็จะถอยหลังออกไปอีกนะครับอันนี้กล้อง 90D ผมมันแหง่นขึ้นนิดนึงด้วยนะแต่ว่าก็ให้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะส่วนโบเก้ก็ละลายกำลังดีนะครับ50มิล f 1.8 ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมภาพนี้นะครับผมลองถ่ายให้สัดส่วนภาพมันดูใกล้ๆเคียงกันนะจริงๆผมถอยหลังไป3 ก้าวนะครับเดี๋ยวลองมาดูโบเก้กันนะครับอันนี้สัดส่วนภาพใกล้เคียงกันเลยคือตั้งค่าคล้ายๆกันผมเปิดโหมดเดียวนะ AV นะครับไอ้ฝั่งนี้ที่มืดมันน่าจะดันสปีดชัตเตอร์มากกว่านะครับผมถ่ายกลางแดดนะเดี๋ยวเรามาดูโบเก้นี้เราลองดูเผินๆเนี่ยทางฝั่ง Full Frame มันดูแบบว่ายิบยับกว่านะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูแบบว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูแบบละลายกว่านะครับผมต้นไม้ก็ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ฝั่ง Full Frame มันจะดูระยับกว่าเราลองซูมเข้าไปดูกันไอฝั่งขวาที่มันใหญ่เพราะว่าไฟล์มันใหญ่นะครับ30ล้านนะนี่20ล้านนะครับเนี่ยอันนี้โฟกัสไม่เข้าหน้าได้มาโฟกัสเข้าตรงเสื้อนะครับแต่ว่าไม่มีผลเท่าไหร่นะก็ใกล้ๆเคียงกันนะถ้าถ่ายนะสัดส่วนใกล้ๆเคียงกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูภาพของ70-200กันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นภาพจากเลนส์70-200 f 2.8นะครับผมเปิด 2.8 ตลอดนะครับใส่ในเซนเซอร์ APS-C และ Full Frame Full Frame ทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ APS-C อยู่ทางขวานะครับอันนี้ถ่ายที่ระยะเดียวกันเป๊ะๆนะครับผมลองดูความแตกต่างครับโอ้โห APS-C นี่ครอปตรงหมวกถึงเสื้อครอปแค่นี้นะครับแล้วก็ตรงเสานี้เห็นแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงต้นไม้เห็นประมาณครึ่งหนึ่งนะครับตรงส่วนต้นไม้ตรงนี้ไม่เห็นแล้วนะถึงแค่ตรงนี้นะครับก็เป็นครอปมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูกันเลยนะครับโอเคโบเก้ไอฝั่งขวาอย่างที่ผมบอกนะไฟล์มันใหญ่กว่านะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเบลอพอๆกันแต่ไอฝั่งขวามันดูใหญ่กว่าเฉยนะเดี๋ยวผมจะเอาไอไฟล์เนี้ยมาครอปให้มันขนาดเนี้ยมันจะดูใกล้เคียงกันมากนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาครอปให้ดูนะเดี๋ยวไปดูภาพตัวต่อไปนะครับอันนี้ผมลืมบอกนะถอยไปก้าวเดียวนะเดี๋ยวต่อไปถอย2 ก้าวนะครับนี่ครับผมถอย2 ก้าวนะครับถอย2 ก้าวนี่ลองดูง่ายๆคนตรงนี้ก็ตัวเล็กลงนะครับสัดส่วนเท่าเดิมนะแค่ตัวเล็กลงนิดนึงนะครับทางนี้ก็มาเห็นตัวแบบค่อนข้างครึ่งตัวนะเมื่อกี้เห็นแค่หมวกกับตรงนี้นะครับระยะใกล้เคียงนะใกล้เคียงกับนี่ Full Frame ที่ถอยออกไปก้าวเดียวนะครับใกล้เคียงกันระยะใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะทำการครอปของถอยไปก้าวเดียวนะชัดดีนะครับง่ายดีดูกันง่ายๆอันนี้ของ APS-C ประมาณนี้ผมจำก่อนหมวกครึ่งใบเสื้อมานี้มาดูเมที่3มาอันนี้ Full Frame นะครับระยะเดียวกันนี่ Full Frame 19เอาใกล้เคียงแล้วไม่ต้องเอาเป๊ะๆก็ได้นะใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันมีต่างกันนิดหน่อยอาจจะยืนไม่เท่ากันแต่ว่าพอๆกันเนี่ยครับดูจากฉากหลังนี้อันนี้คือภาพเปรียบเทียบนะครับที่ผมครอปมานะครับให้ได้ลักษณะใกล้เคียงกันนะแต่จริงผมซูมไม่ได้นะซูมทีนึงนี่แบบว่ามันคนละไฟล์มันคนละอันกันเลยนะไอฝั่งนี้30ไอฝั่งนี้ไม่ถึง10ล้านนะครับเนี่ยกดซูมทีนึงใน30ก็ไปสลึกเลย10ไม่ถึง10ก็มาแค่นี้นะโอเคก็ลองดูนะครับการละลายหลังใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับไม่ต่างกันมากนะถ้าต่างกันก็อาจจะแบบนิดหน่อยยืนระนาบไม่เท่ากันแต่ว่าโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับภาพตัวอย่างอันต่อมานะครับผมใช้เลนส์50 f 1.8 ถ่ายเหมือนกันนะครับอันนี้ถ่ายคนครึ่งตัวนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องสนใจเรื่องสกินโทนนะสกินโทนผมตั้งค่าไว้บาลานซ์ผิดนะครับมันเลยมาในลักษณะอย่างนี้นะเราสนใจทางฉากหลังที่มันละลายแล้วก็การเล่าเรื่องของภาพดีกว่านะครับฝั่งซ้ายเป็น full frame ฝั่งขวาเป็น APS-C นะครับเราดูเผินๆเลยนะเราลองมองกันเผินๆเลยนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเก็บพวกภาพข้างหลังมาเนี่ยได้มากกว่าผมเปิด 1.8 ทั้งคู่เลยนะถ่ายให้มันลักษณะใกล้เคียงกันนะครับทางฝั่งซ้ายคุณลองสังเกตทางกระถางต้นไม้เนี่ยครับกับฝั่งขวานะครับนี่เก็บกระถางต้นไม้มาค่อนข้างเยอะเลยนะทางฝั่งขวาเก็บมายังไม่ถึงครึ่งนึงเลยนะครับแล้วนี่ก็มีต้นไม้ขึ้นมาตรงนี้เป็นโบเก้แบบเป็นโบเก้วนๆหน่อยด้วยนะครับแล้วก็เป็นดวงๆเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับค่อนข้างสวยงามมากเลยนะมาดูที่ฝั่งขวาครับฝั่งขวา APS-C ก็เป็นโบเก้เหมือนกันนะแบบระยิบระยับเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังไม่เชิงแบบเป็นเนี่ยวนอย่างเงี้ยถ้าจะถ่ายวนอย่างนี้ส่วนมากถ่ายกับพวกต้นไม้ที่มันพุ่มชนกันอะแล้วถ้าโบเก้คุณไม่ใช่โบเก้กลมดิ๊กเป็นโบเก้เรียวๆส่วนมากมันจะเป็นนะถ้าโบเก้กลมดิ๊กก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยเก็บต้นไม้มาแบบครึ่งหนึ่งเลยนะป้ายอยู่ตรงนี้ทางฝั่งขวานี่ไม่ใช่และมันไม่เก็บมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ป้ายก็เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับทางฝั่งขวาเนี่ยอารมณ์มันจะเหมือนแบบเลนระยะแบบเทเลขึ้นมาหน่อยอ่ะแบบประมาณสัก80ประมาณนี้นะ80-85ระยะนะครับก็คือเหมือนว่ามันจะดึงฉากหลังขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ฟังคลิปช่วงตอนต้นของผมนะผมก็จะแนะนำให้ไปดูช่วงเลน35-50-85นะครับถ้าเกิดใครดูนั้นมาจะเข้าใจนี้นะนี่คือการดึงฉากหลังของระยะเลนนะครับแต่อันนี้มันขึ้นอยู่ที่เซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์เหมือนมันครอปมาแล้วถ้าจะถ่ายได้ครึ่งตัวเนี่ยคือมันต้องถอยหลังออกมานะครับผมมันจะได้ภาพคล้ายๆประมาณนั้นนะครับอันนี้คือครึ่งตัวเห็นค่อนข้างชัดเจนทางฝั่งนี้ก็ดูลายหลังสวยกว่านะครับผมโดยรวมแล้วเล่าเรื่องได้มากกว่านะครับแต่ฝั่งนี้ก็จะดูดึงมามากกว่านะครับผมอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคนเต็มตัวนะครับผมพยายามถ่ายให้เท่ากันเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้ฝั่ง full frame ฝั่งนี้ฝั่ง APS-C นะครับลองดูกันนะครับว่ารายละเอียดภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมให้ลุงเขายืนอยู่ที่เดิมนะผมไม่ให้เขาขยับตัวเลยแล้วเดี๋ยวผมขยับเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับการเล่าเรื่องของภาพและการละลายฉากหลังของภาพนะครับเรามองเผินๆอย่างนี้เนี่ยดูซิว่าอันไหนละลายมากกว่ากันลองสังเกตดูครับทางข้างหลังนี่นะแน่นอนนะครับทางฝั่ง full frame ละลายมากกว่าชัดเจนนะครับตรงนี้สังเกตดูได้เลยนะครับมันจะแบบว่ามีความเบลอๆหน่อยทางนี้จะมีความชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทางฝั่ง full frame ตรงกระถางต้นไม้นี้นะจะเห็นออกมาค่อนข้างใหญ่และตรงนะครับทางนี้ก็จะมีแบบว่ามีออกเรียวๆนิดนึงไม่รู้อาจจะเป็นที่ว่าผมอาจจะมือเอียงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับส่วนตรงกระถางนี่ครับฟูลเฟรมนี่เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยเก็บกระถางมาได้ทั้ง2ฝั่งเลยเก็บกระถางตรงนี้มาได้ด้วยนะครับมาดูทางฝั่ง APS-C ครับก็จะหายไปนะครับมันเหมือนว่าเลนมันระยะมันโดนคูณมาระยะจริงมันคือ80ถ้าจะถ่ายได้เต็มตัวมันต้องดึงระยะฉากหลังมาพอสมควรนะครับมันทำให้ฉากตรงนี้ดูใหญ่ๆนะครับแล้วก็ไปดูทางต้นไม้ข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเก็บมาได้ถึงประมาณนี้เก็บถึงข้างบนต้นไม้ข้างบนนี่นะครับทางฝั่ง APS-C จะไม่ค่อยมีนะครับทางต้นไม้ข้างบนแต่ว่ามันก็เป็นโบเก้นะลองซูมไปดูโบเก้ซิโบเก้เป็นยังไงโบเก้ก็ถือว่าสวยงามนะครับฟูลเฟรมก็สวยงามนะครับนี่เห็นการละลายไหมฟูลเฟรมก็จะละลายแต่ว่ามันจะเบลอไปมากกว่านะครับDepth of View ก็จะให้มากกว่านะครับระยะชัดตื้นชัดส่วน APS-C ก็จะถนัดเรื่องชัดลึกมากกว่านะครับผมแต่โดยรวมถือว่าโอเคทั้งคู่นะสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าสัดส่วนภาพจะได้เหมือนกันไหมถ้าถ่ายคนแบบว่าครึ่งตัวเหมือนกันหรือเต็มตัวเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับว่าสัดส่วนภาพกับการละลายหลังต่างกันการเล่าเรื่องต่างกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันต่อมานะครับเป็นเรื่องสัดส่วนของภาพนะครับเมื่อกี้เราลองถ่ายไปแล้วนะครับในเลนเดียวกันเป็นเลนเดียวกันทั้งคู่เลยนะ 50f 1.8 นะครับระหว่าง APS-C กับ Full Frame ใส่ถ่ายให้มีคนลักษณะใกล้เคียงกันสรุปนะครับมีความแตกต่างกันนะครับสัดส่วนภาพไม่เหมือนกันการเล่าเรื่องภาพไม่เหมือนกันนะครับในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะให้ APS-C เนี่ยผมติดกับ 50f 1.8 นะครับเราลองคูณไป 1.6 เนี่ยมันเท่ากับ80บนระยะ full frame ฉะนั้นผมจะใช้ full frame ที่ระยะ80ดูซิว่าสัดส่วนภาพจะเหมือนกันหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ R6 อันนี้ผมถ่ายด้วย R6 นะครับผมพยายามบีบที่80นะครับมันได้ระยะที่78ก็ถือว่าใกล้เคียงไม่ต่างกันมากนะครับ2มิลไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับและ APS-C ผมถ่ายที่ 50f 1.8 นะครับนี่ 50f 1.8 นะครับถ่ายที่ f 1.8
อันนี้ผมย้ำนะพูดถึงเรื่องสัดส่วนภาพนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการละลายฉากหลังนะเพราะภาพที่ผมจะให้ดูเนี่ยผมโฟกัสผิดที่ไม่งั้นผมสามารถพูดเรื่องการละลายฉากหลังด้วยได้เลยนะครับไม่เป็นไรมาสัดส่วนภาพก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มจอตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มานี่นะครับภาพทางฝั่งซ้ายเป็นภาพของทาง Full Frame R6 ทางฝั่งขวาเป็นภาพของทาง APS-C นะครับถ้าเรามองเผินๆเลยนะเรามองทั่วๆไปเลยตรงนี้มาเหมือนกันต้นไม้ตรงนี้ลงมาเหมือนกันชี้ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ให้มาเหมือนกันกระถางอันนี้อาจจะมีเคลื่อนนิดหน่อยนะแต่โดยรวมคือใกล้เคียงกันผมเลยพูดได้เลยว่าสัดส่วนภาพ APS-C ที่โดนครอปมันจะเท่ากับขนาดนั้นบน Full Frame เลยคือไม่มีการเคลื่อนย้ายอันเมื่อกี้ที่ผมถ่ายคนเนี่ยคือใช้เลนส์เดียวกันอันนี้คือใช้เลนส์ที่ต่างกันเลยนะผลสรุปออกมาเลยนะครับถ้าจะให้สัดส่วนภาพมันแบบเดียว Full Frame คือกล้อง Full Frame คุณต้องเป็นระยะที่คูณมาแล้วจาก APS-C นะครับผมหัวข้อต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนะครับคือเรื่องค่า f sensor APS-C เราต้องคูณมันไหมผมได้ทำการถ่ายรูปทดลองมาให้ดูแล้วนะครับคือรูปอาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูกันไปนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับคือจริงๆไอ้เรื่องค่า f เนี่ยมันแบ่งได้2ประเด็นนะคือเรื่องการละลายหลังกับเรื่องแสงเข้าเท่าเดิมไหมแต่ผมจะพูดถึง2เรื่องนี้เป็น2เรื่องหลักๆนะครับอันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างภาพนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยผมถ่ายด้วย full frame ใช้70-200 2.8 ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยใช้ APS-C ติดที่50 f 1.8 นะครับเดี๋ยวบอกก่อนว่าเลนส์2ตัวในคาแรคเตอร์เลนส์ไม่เหมือนกัน70-200มันจะให้ภาพดีกว่าแล้วก็โบเก้มันจะเป็นโบเก้แบบคลีนหน่อยถ้าเป็น50 f 1.8 มันจะเป็นโบเก้แบบวงกลมฟุ้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูเรื่องค่าแสงและการละลายหลังนะเรื่องค่า f เนี่ยมันมีผลขนาดไหนนะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมถ่ายเนี่ยช่วงเย็นเวลาไม่ห่างกันมากแต่ถ้าเวลามันขึ้นว่าห่างกันแบบ10 นาทีอย่างเงี้ยไม่จริงนะมันไม่เกิน2 นาทีนะเหมือนไอ้ 90D ผมจะใส่เวลาไปผิดนะครับฉะนั้นค่าแสงเนี่ยผมจะให้ว่าไม่ต่างกันเพราะสถานการณ์จริงมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะมาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเอาเรื่องแสงเข้าเท่าเดิมไหมก่อนนะครับการตั้งค่าคุณดูตามข้างบนนี้ได้เลยนะครับผมถ่ายที่ Speed Shutter 1/200 f 2.8 ISO 100นะครับทั้ง2กล้องนะครับลองดูซิว่าค่าแสงที่ถ่ายมาเนี่ยต่างกันไหมลองดูนะครับอันนี้เปิด f 2.8 เหมือนกันนะ f 2.8 เหมือนกันถ่ายคนลักษณะครึ่งตัวเหมือนกันทาง full frame จะได้การละลายหลังที่มากกว่าทาง APS-C ก็จะมีการละลายที่น้อยกว่านะครับแต่ทางนี้ที่หน้ามืดเนี่ยเพราะว่าอันนี้ยืนไม่เท่ากันเหมือนแบบจะขยับตัวขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะครับถ้าดูเผินๆนะแสงพอๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับใน f 2.8 นะแล้วถ้า 50 f 1.8 ผมหลี f ไปที่ 1.8 จะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ครับหลีไปที่ 1.8 ครับภาพสว่างขึ้นแบบชัดเจนเลยภาพสว่างขึ้นมากนะครับส่วนถ้าเป็น 2.8 แบบเมื่อกี้ภาพก็จะมืดลงเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอันต่อไปนะครับอันนี้ยังอยู่ที่เรื่องแสงเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือแสงแบบชัดเจนมากนะครับการตั้งค่าแบบเดียวกันแบบเมื่อกี้เลยอันนี้เวลาแบบใกล้เคียงกันมากอันนี้ไม่เกินนาทีนึงแล้วนะเพราะว่าผมยกถ่ายนะครับสลับกล้องเอานะครับแบบวางข้างๆตัวเลยนะลองดูเรื่องแสงครับไม่ต่างกันอันนี้ 2.8 ทั้งคู่นะ2.8 ทั้งคู่แล้วถ้าผมหลีมาเป็น 1.8 ทางฝั่ง APS-C ล่ะพอผมหลีมาเป็น 1.8 นะครับภาพสว่างขึ้นชัดเจนนะครับสปีดชัตเตอร์ยังอยู่ที่200 f 1.8 ISO 100นะครับการตั้งค่าเหมือนกันเป๊ะทีนี้ถ้าจะให้ภาพทางฝั่งขวาของ APS-C เนี่ยมันมืดลงเนี่ยฉะนั้นผมก็ต้องดันสปีดชัตเตอร์ขึ้นแล้วผมก็ได้ทำการดันขึ้นภาพใกล้เคียงกันแล้วนะครับอันจริงๆมันยังโอเวอร์อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง 0.3 นะครับถ้าลด 0.3 ผมว่าภาพจะลักษณะใกล้เคียงกันอาจจะต้องดันสปีดชัตเตอร์ไป640ประมาณนั้นนะครับมันถึงจะภาพพอๆกันนะลองดูภาพนะครับผมสรุปตรงนี้นะครับว่าแสงที่เข้ามาในเซนเซอร์ APS-C เนี่ยแสงมันเข้าเท่าเดิมผมสรุปแบบนี้เลยนะเพราะว่าเราเปิด 2.8 เหมือนกันเนี่ยภาพที่ได้มาเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกันทั้ง Full Frame และ APS-C นะครับแต่ถ้าเราหลีไปที่ 1.8 ภาพมันสว่างมากขึ้นนะครับสรุปได้แบบนี้นะครับแล้วต่อไปดูเรื่องการละลายหลังครับอันนี้ให้ดูเรื่องการละลายฉากหลังนะครับไม่ต้องสนเรื่องแสงนะอันนี้ผมมาเรื่องการละลายหลังแล้วนะเดี๋ยวดูฉากหลังเอานะครับว่าลักษณะมันแตกต่างกันยังไงนะผมพยายามถ่ายให้มันลักษณะใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับทางฝั่งซ้าย full frame เนี่ยผมเปิดที่ f 2.8 การตั้งค่าเท่าเดิมนะครับแต่เราย้ำที่ f 2.8 นะ ISO ช่างมันนะเราได้การละลายฉากหลังแบบนี้เลยโอ้สวยงามนะครับในระยะ80นะส่วนฝั่ง APS-C นะครับผมเปิดค่า f ที่ 2.8 เหมือนกันนะครับลองดูการละลายต่างกันไหมต่างกันเลยนะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันต่างกันนะแบบคนครึ่งตัวผมพยายามถ่ายให้ใกล้เคียงมากสุดมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่50 มิล f 1.8 นะครับ
ในครึ่งตัวเหมือนกันนะเพราะว่า f 1.8 เนี่ยเวลาคูณ 1.6 ไปเนี่ยมันจะได้ 2.88 ฉะนั้นผมเลยตีว่าค่า f มัน 2.8 นะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าครึ่งตัวที่ f 1.8 จะภาพเหมือน full frame ที่ f 2.8 หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับภาพนี้นะครับผมอาจจะถ่ายผิดสัดส่วนไปนิดนึงนะแต่พยายามถ่ายมาให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะแล้วก็เรื่องเลนส์มันไม่เหมือนกันการเรนเดอร์ไฟล์มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่ามันสามารถสรุปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันทางฝั่งซ้ายเนี่ย full frame ทางฝั่งขวา APS-C เปิด 1.8 นะครับภาพก็จะสว่างกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฉากหลังกันนะฉากหลังตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทางฝั่ง APS-C เนี่ยมันจะติดข้างบนก็เป็นโบเก้สวยๆเลยนะจริงๆถ้าเราตัดออกไปเนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะคล้ายอย่างนี้ลองดูครับภาพที่ได้ออกมามันจะมีความใกล้เคียงกันแต่ full frame มันจะดูละลายมากกว่านะผมอาจจะเลื่อนกล้องเข้าไปใกล้ตัวแบบขึ้นมานิดนึงมันเลยดึงมากกว่านะดูดึงมากกว่านะครับแต่ผมถ่ายเนี่ย80 กับ 50ไปนะเดี๋ยวลองดูทางการละลายของกระถางต้นไม้ครับก็ตรงนี้นะใกล้เคียงกันนะใกล้ๆเคียงกันแต่ฝั่งนี้ดูไปมากกว่าฝั่งนี้โบเก้มันดูคลีนไปนะมันจะดูคลีนทางฝั่งนี้มันจะดูมีความแบบฟุ้งๆหยาบๆนิดนึงนะครับโบเก้อันนี้คาแรคเตอร์ของเลนแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะแล้วก็ทางต้นไม้ครับพอๆกันใกล้ๆเคียงกันนะครับใกล้ๆเคียงกันทางฟูลเฟรมรู้สึกว่ามันจะละลายมากกว่านิดนึงนะครับอาจจะเพราะว่าตัวแบบด้วยนะดูเด่นขึ้นมาแสดงว่าผมขยับกล้องพลาดนิดนึงนะครับก็เอาเป็นว่าภาพนี้นะครับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนั้นจะดูค่อนข้างชัดเจนยิ่งกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าจะชัดมากนะครับสำหรับการสรุปในคลิปนี้นะครับเรื่องค่า f ต้องคูณไหมนะครับทางฝั่งซ้าย full frame ทางฝั่งขวา APS-C เหมือนเดิมนะครับทาง full frame เนี่ยผมตั้งค่าใหม่นะครับปีกชัตเตอร์ผมใช้ 1/200 เท่าเดิมค่า f ทีนี้ผมเพิ่มเป็น 4.5 ค่า ISO นี่ผมเพิ่มขึ้นมาตามแสงนะให้แสงมันสว่างๆหน่อยนะครับก็อาจจะสว่างโอเวอร์ไปนิดนึง80 มิลเหมือนเดิมนะครับส่วน APS-C ผมตั้งค่า Speed Shutter ที่ 1/200 ค่า f เนี่ยผมไปที่ 2.8 ISO 100ทำไมค่า f ผมถึงไปที่ 2.8 เพราะ 2.8 คูณ 1.6 เนี่ยมันเท่ากับ 4.48ผมเลยตีว่า 4.5 นะครับแล้วเดี๋ยวลองถ่ายเทียบกันดูว่าการละลายฉากหลังเนี่ยใกล้เคียงกันยังไงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่ได้สัดส่วนเป๊ะขนาดนั้นแต่เดี๋ยวเรามาดูฉากหลังกันนะครับเดี๋ยวลองดูที่ต้นไม้นะอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแบบเป๊ะๆนะแต่ผมว่ามันมีลักษณะค่อนข้างใกล้เคียงและชัดมากนะครับภาพนี้ลองดูการละลายครับถ้ามองเผินๆเนี่ยโคตรใกล้เคียงกันมากมันใกล้เคียงกันกว่าภาพ 1.8 กับ 2.8 เมื่อกี้อีกนะเนี่ยลองดูนะครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ลองดูนะครับใกล้เคียงกันมากนะใกล้เคียงกันรู้สึกว่าโบเก้ก็ลักษณะวงคล้ายๆกันนะครับขึ้นตรงนี้ก็เป็นวงนี่นะครับแล้วก็การละลายฉากหลังดูพอๆกันดูตรงไม้สิตรงไม้นี่ก็ชัดเจนนะครับว่ามันพอๆกันแต่ฝั่งซ้ายที่มันสว่างกว่าเพราะว่าผมดันไอโซมาเยอะนะครับลองดูนะครับ 2.8 ทาง APS-C 4.5 ทาง Full Frame นะครับสำหรับค่า f เซนเซอร์ APS-C ต้องคูณไหมผมสรุปแบบนี้นะครับเรื่องค่าแสงเนี่ยมันเข้าเดิมมันเข้ากับ Full Frame เท่าเดิมนะครับคือคุณเปิด 1.8 คุณก็ได้ 1.8 แต่ว่าสัดส่วนภาพถ้าคุณจะให้แบบเดียวกับ Full Frame เลยเนี่ยมันจะต้องคูณไปทั้งระยะและค่า f คือถ้าคุณใช้ 50 1.8 เนี่ยสัดส่วนบนภาพของ Full Frame เนี่ยจะเป็นเลน 80 f 2.8 สัดส่วนเดียวกันนะครับแต่ค่าแสงคุณเนี่ยเข้าที่ 1.8 เหมือนกันคือเลนคุณก็เป็นเลน 50 f 1.8 เหมือนเดิมแหละเพียงแค่ว่ามันคูณระยะเข้าไปแล้วก็สัดส่วนภาพมันก็คูณค่า f แต่ค่าแสงเท่าเดิมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสรุปได้จากการที่ลองมาทดลองในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่อง noise และ dynamic range นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไฟล์ที่พวกคุณเห็นกันเนี่ยเป็นไฟล์รอดิบๆแบบไม่ผ่านการ noise reduction เลยนะครับผมจะให้ดูแบบดิบๆเลยว่าไฟล์เป็นยังไงบ้างนะครับและกล้อง2ตัวเนี้ยที่เอามาทดสอบเนี่ยตัวหนึ่ง R6 full frame 20 ล้านอีกตัวหนึ่ง APS-C 32.5 ล้านนะครับแน่นอนนะครับพวก dynamic range กับ noise มันต่างกันมากๆนะครับ R6 เนี่ยเป็นกล้องที่ทำ noise ได้ดีเป็นตัวบนๆของ Canon ณปัจจุบันนี้นะมันอาจจะเห็นความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเอามาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะว่าน้อยมันจะต่างกันประมาณไหนระหว่างเซนเซอร์ใหญ่กับเซนเซอร์เล็กในเจนที่ต่างกันประมาณเจนหนึ่งหรือใกล้ๆเคียงกันนะครับมาผมขอเริ่มที่ 6,400 เลยนะครับทางฝั่งซ้ายเป็น full frame ทางฝั่งขวาเป็น APS-C นะครับ
ภาพที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นภาพโต๊ะพระที่อยู่ในห้องผมนะครับคือผมไม่รู้ว่าจะไปถ่ายที่ไหนแล้วนะก็ขออนุญาตนะครับเป็นภาพนี้แทนแล้วกันนะครับเพราะมีตัวหนังสือมีหนังสือสวดมนต์ด้วยนะครับผมมาเราซูมมาที่100%นะครับ100%นะครับสังเกตนะครับทางฝั่งซ้ายฟูลเฟรมเนี่ยตรงเนี้ยยังใสอยู่เลย APS-C หยาบๆหน่อยๆแล้วนะแล้วลงมาตรงเนื้อนะครับก็ APS-C ก็ค่อนข้างหยาบแล้วนะ6,400นะ3,200ก็นิดหน่อยนะครับของ APS-C นะแต่เราให้ดู6,400เลย6,400ของ Full Frame นี่คือแบบว่าสบายมากเลยนะมันให้เนื้อไฟล์น้อยมันคลีนใสสะอาดมากเลยนะเอาไปใช้งานจริงได้นะครับแล้วก็ลองดูนะครับที่ให้อ่านนะครับอ่านได้แบบว่าสบายนะทางฝั่ง Full Frame APS-C ก็มีแอบเหลื่อมๆหน่อยๆนิดหน่อยนะครับแอบหายไปนิดหน่อยนะโอวาททำนำชีวิตเป็นสุขทาง Full Frame ชัดเจน APS-C นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคทั้งคู่ APS-C จะหยาบๆหน่อยนะครับเราไปต่อเร็วๆนะครับ 12,800 นะครับเราสังเกตจากภาพกว้างนะครับจะเห็นว่าทาง APS-C เนี่ยมีน้อยเขียวๆเปิดๆมาแล้วนะโอเคเราซูมไปที่ 100% กันครับทาง Full Frame นะครับตรงนี้เริ่มเห็นเป็นน้อยเม็ดยิบยับเล็กๆแล้วนะครับผมแต่ว่าดีเทลอะไรยังค่อนข้างชัดเจนอยู่ครับส่วน APS-C ก็น้อยมาค่อนข้างหยาบนะแล้วก็ภาพมีแอบอมเขียวๆหน่อยๆนะครับรายละเอียดเริ่มหายแล้วนะ Full Frame นี่ยังให้มาค่อนข้างเยอะนะครับเรามาดูตรงนี้สิตรงนี้โอ้โห Full Frame ยังดีอยู่เลยนะ APS-C นี่ไปหยาบไปค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยออกเขียวๆนะน้อยออกเขียวๆนะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะโห Full Frame นี่ยังดีอยู่เลยนะภาพมันยังใสอยู่เลยนะมือ2008นะครับเราลงมาข้างล่างนี่ครับตัวหนังสือยังอ่านออกทั้งคู่นะครับผมสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปโอวาททำนำชีวิตเป็นสุขอ่านออกทั้งคู่นะครับAPS-C ก็จะหยาบประมาณนี้นะครับสำหรับ 12,800 นะครับเดี๋ยวเราไปดู 25,600 กันนะครับ 25,600 เป็น ISO ที่ APS-C 90D ทำได้ native สูงที่สุดแล้วนะผมจะทดสอบแค่นี้นะคือมองไกลๆเนี่ยเห็นแล้วน้อยเขียวมาแบบว่าบึมเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองซูมไปดูกันนะครับปึ๊บทางฝั่ง Full Frame ครับมีน้อยมาค่อนข้างแบบว่าหยาบแล้วนะเริ่มเห็นแบบค่อนข้างชัดแต่รายละเอียดยังเห็นอยู่แล้วตรงนี้ก็แบบว่ามียิบยับคล้ายๆเมื่อกี้แต่มากกว่านิดนึงนะครับแต่ตรงเนื้อพระตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยส่วน APS-C นี่ไม่ต้องพูดถึงครับคือว่าไฟล์ไปแบบว่าไกลแล้วนะน้อยเขียวแบบม่วงแล้วนะครับผมของ Full Frame ยังมีดีเทลยังอะไรยังเห็นค่อนข้างชัดอยู่นะลองมาดูข้างล่างนี่ครับโอ้โหตรงนี้ไปไม่เห็นแล้วครับเนี่ยไปไม่เห็นแล้วนะตรงนี้นะอ่านไม่ออกนะครับตรงนี้ของ Full Frame ยังอ่านออกอยู่นะครับนำชีวิตเป็นสุขยังอ่านออกอยู่ไหมไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับผม Full Frame ยังอ่านรู้เรื่องอยู่นะแล้วก็ตรงดอกไม้เป็นไงดอกไม้ก็ตามนั้นนะครับเนี่ยไฟออกเขียวเปิดเขียวไปหมดแล้วนะของ Full Frame ยังทำได้โอเคอยู่นะน้อย R6 ดีจริงนะครับมาลองใช้จริงแล้วรู้สึกได้เลยว่าดีจริงเราสามารถไปลด noise reduction ได้นะครับถ้าไฟล์รอนะถ้าเป็นไฟล์ JPEG มันก็จะน้อยกว่านี้อีกนะเนี่ยซูมมาไกลนี่คือชัดเจนเลยนะ APS-C นี่คือไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูทางฝั่ง Full Frame เนี่ย 51,200 กันนะครับนี่นะปึ๊บมา 51,200 ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากนะถ้ามาเทียบกับ APS-C 25,600 เป็นไงโหอันนี้น้อยมาหยาบนะทาง Full Frame ยังหยาบแล้วนะแต่คือผมยังเห็นรายละเอียดยังเห็นแบบเป็นไอ้นี่อยู่เลยนะแต่ว่าหยาบแล้วมันหายไปเยอะแล้วนะครับดีเทลหายไปเยอะแต่ยังดีกว่า APS-C นะยังดีกว่านะครับน้อยมาม่วงๆนะครับทางฝั่ง Full Frame นะม่วงๆแต่ยังมีดีเทลยังเห็นค่อนข้างชัดอยู่เลยผู้สาธารนิกชนทั่วไปยังอ่านกันออกนะครับออกนิดหน่อยแต่จริงๆก็เริ่มไปแล้วนะโอว่าทำนำชีวิตเป็นสุขก็ชัดกว่านี้นิดนึงนะครับนิดนึงแต่น้อยมาแบบม่วงๆแทนนะครับไม่ได้มาออกแนวเขียวๆนะออกแนวม่วงๆแทนนะครับแต่ไฟล์ยังดีกว่า APS-C ที่เป็น 25,600 นะโดยรวมนะครับแล้วถ้า 12,400 ล่ะของ Full Frame เป็นยังไงมาดูกันอันนี้ 12,400 นะของ Full Frame นะกับ APS-C 25,600 อันไหนจะดีกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้คือมองไกลๆนี่เห็นแล้วนะครับว่าน้อยมาเขียวเหมือนกันแล้วนะเขียวเหมือนกันทั้งคู่แล้วนะครับซูมไปที่ 100%โอ้โห
อันนี้ของ full frame หยาบมากนะหยาบจัดเลยนะครับอันนี้นะพวกดีเทลหายไปแล้วหายไปเยอะเลยนะครับแล้วก็น้อยเขียวๆมีเปอะบ้างแต่เปอะไม่เหมือน APS-C เปอะเยอะมากแต่ของ full frame มันจะเป็นแบบว่าเม็ดน้อยมันมาแบบหยาบนะมันมีติดบ้างนะเขียวๆแต่น้อยกว่าของ APS-C นะแต่ว่าพวกไอเม็ดน้อยหยาบๆเนี่ยมันกลบรายละเอียดไปเยอะเลยนะอันเนี้ยมันกลบไปเยอะเลยนะครับผมมาข้างล่างนี้อ่านไม่ออกแล้วนี่พอๆกันเลยนะเนี่ยดูแล้วพอๆกันเลยนะเนี่ย1,2,400กับ25,600เนี่ยแต่ว่าน้อย full frame หยาบกว่าแบบชัดเจนโอ้พอกันครับอันนี้พอๆกันเลยนะหยาบแบบพอๆกันเลยอะแต่สีของ full frame ยังไม่เปิดเหมือน APS-C นะ APS-C มันเปิดกว่านะครับแต่ว่าถ้าน้อยความหยาบอะ full frame หยาบกว่าและตอนนี้นะครับเพราะว่ามันดันมา2สต็อปเลยนะโดยรวมคือ R6 ถือว่าทำน้อยได้ค่อนข้างดีนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับค่า ISO นะครับต่อมาเรื่อง Dynamic Range นะครับผมถ่ายตั้งค่าแบบเดียวกันเป๊ะนะถ่ายมามืดอย่างนี้นะครับผมมาดึง Exposure 5 ตบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูไฟล์กันนะครับ APS-C Full Frame ทำได้เหมือนกันนี่ APS-C ผมดึงมาเรียบร้อยนะก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟล์เปรียบเทียบกันเลยนะครับนี่นะครับไฟล์ที่ดึงมานะสังเกตทาง APS-C ออกอมเขียวๆคล้ายๆเมื่อกี้นะสีเพี้ยนไปแล้วนะครับ APS-C นะ Full Frame เพี้ยนไม่เพี้ยนเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูกันเลยมาอันนี้คือขุดแบบว่าโหดร้ายมากนะครับเอาตรงพื้นหลังนี่ก่อนพื้นหลังนี่ full frame มีน้อยเหมือนกันแต่เป็นน้อยแบบคีนๆ APS-C นี่เป็นน้อยแบบเปิดเขียวๆแล้วก็ตรงตัวขององค์พระนะครับเป็นเขียวๆแล้วนะเปิด full frame มีบ้างแต่ไม่ชัดเท่า APS-C นะครับมีเหมือนกันพวกดีเทลเป็นไงบ้างก็คล้ายๆกันนะครับ full frame มันให้มาชัดกว่านะดีเทลตรงนี้ APS-C มันจะเปิดออกมาเยอะนะแล้วก็น้อยมันจะหยาบๆกว่า Full Frame เนี่ยมันยังใสๆอยู่เลยนะเนี่ยคุณลองสังเกตดีๆนะมันยังใสๆอยู่เลยนะเรามาดูตรงนี้กันใกล้ๆเคียงกันนะครับเพียงแค่ว่า APS-C น้อยมันเปิดกว่าแล้วก็มันจะออกเขียวๆมากกว่า Full Frame ก็ไม่ได้ว่าไม่เปิดนะเปิดเหมือนกันแต่เปิดน้อยนะครับโอเคอ่านออกเหมือนกันนะครับนี่นะครับเนี่ยสีค่อนข้างต่างกันของ R6 มันจะออกเป็นน้อยออกม่วงๆนะแต่ไฟล์มันยังใสอยู่นะมันยังออกแบบใสๆอยู่นะครับเนี่ยก็ Dynamic Range ก็ต่างกันพอสมควรนะแต่คงไม่มีใครมาขุดเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเฉยนะครับก็เรื่อง ISO กับเรื่อง Dynamic Range ก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมทดลองไปครับก็ได้เห็นความแตกต่างกันชัดเจนนะครับระหว่างเซนเซอร์ APS-C และ Full Frame นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับก่อนจะไปสรุปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภาพตัวอย่างที่ผมไปถ่ายมาจริงๆเลยนะว่าภาพนี้ถ่ายมาจากเซนเซอร์ APS-C หรือ Full Frame ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมขอบอกก่อนนะครับว่าทุกภาพที่ผมถ่ายเนี่ยผมถ่ายด้วยเลนที่รูรับแสงกว้างที่สุดของเลนตัวนั้นๆนะแต่ผมจะยังไม่บอกนะว่าผมถ่ายจากเลนอะไรนะครับให้เพื่อนๆลองทายดูนะครับว่าภาพที่ผมถ่ายออกมาเนี่ยเซนเซอร์จาก APS-C หรือ Full Frame ครับภาพแรกนะครับเป็นภาพน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเยี่ยมที่สวนผมนะครับเป็นภาพนี้เลยนะครับก็ผมถ่ายมาเต็มตัวนะครับเพื่อนๆคิดว่าถ่ายจากเลน APS-C หรือ Full Frame ครับเฉลยนะครับภาพนี้ถ่ายด้วยเซ็นเซอร์กล้อง APS-C ครับผมติดกับ 70-200 f 2.8 l นะครับผมเปิดที่ 2.8 ผมจำไม่ได้ว่าผมถ่ายที่ระยะ 135 หรือ 200 นะครับแต่ผมถ่ายที่ระยะประมาณนี้นะครับก็ได้มิติภาพที่ค่อนข้างสวยงามนะครับมิติภาพขนาดนี้นี่จากเซ็นเซอร์ครอปนะเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปครับภาพนี้ครับเป็นภาพแมวผมเองนะครับผมถ่ายด้วยเซ็นเซอร์กล้อง APS-C หรือ Full Frame ครับเฉลยนะครับผมถ่ายด้วยเซ็นเซอร์ APS-C นะครับผมถ่ายที่เลนส์เดิมเหมือนกันนะครับ 70-200 f 2.8 นะครับอันนี้ภาพมันจะโดนบีบๆหน่อยนะครับแต่ดูจากฉากหลังแมวนี่ก็คือหายไปเลยนะเห็นแค่หน้านะครับอันนี้เป็นภาพจากพวกเลนส์เทเลมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับภาพนี้ครับเป็นภาพตัวผมเองที่พ่อผมถ่ายมาให้นะผมอุ้มแมวอยู่นะครับถ่ายด้วยเซ็นเซอร์ APS-C หรือ Full Frame ครับเฉลยนะครับภาพนี้ผมถ่ายด้วยเซ็นเซอร์ Full Frame ครับ
ผมถ่ายที่เลน50มิล f 1.8 นะครับโบเก้ที่ให้มานี่เป็นโบเก้แบบวนม้วนเลยนะปกติผมใช้เซนเซอร์ครอปถ่ายเนี่ยไม่ค่อยได้นะมันจะได้ในบางจังหวะนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้แต่ของฟูลเฟรมนี่มาแบบจัดเต็มมากนะสวยมากนะครับไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับกับเลน50 1.8 ของผมนะมันให้เป็นโบเก้วนๆได้นะครับแต่ต้องถ่ายใกล้ๆหน่อยแล้วก็ดึงตัวเองออกจากฉากหลังนิดนึงแล้วมีแสงตกกระทบกับฉากหลังนะครับก็จะได้โบเก้แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับทำไมผมถึงขึ้นภาพตัวอย่างมาให้ดูก่อนสรุปผมจะบอกอย่างนี้ครับคือเซนเซอร์ APS-C เนี่ยมันก็ทำการละลายหลังได้ในระดับหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ Full Frame มันทำได้ดีมากกว่าเท่านั้นเองทีนี้ผมจะให้เป็นมุมมองแนวๆว่าคือเซนเซอร์กล้องก็มีผลส่วนหนึ่งแต่ส่วนหลักๆของเราก็คือตัวเราเองนะครับฝีมือของเรามุมภาพของเราการฝึกฝนของเรานะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกฝนการถ่ายภาพบ่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคเราจะรู้วิธีการถ่ายภาพแบบนู้นแบบนี้ขึ้นมาเองนะครับค่อยๆศึกษาไปทีละหน่อยนะครับอาศัยเราถ่ายบ่อยๆศึกษาไปบ่อยนะครับเราจะเก่งขึ้นมาเองครับถ้าเราไม่ได้พัฒนาฝีมือแต่ว่าเราไปใช้พวกกล้องในระดับโปรมากๆเนี่ยสุดท้ายภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะได้เหมือนกับกล้องที่คุณใช้มาตอนเริ่มต้นนะครับคือไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับฉะนั้นผมเลยอยากให้เพื่อนๆนะครับฝึกการถ่ายภาพบ่อยๆนะครับศึกษาเรื่องตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเติมนะครับแล้วเมื่อเรามีงบประมาณที่เพียงพอมากยิ่งขึ้นเราค่อยอัปเกรดไปกล้องที่เราอยากได้ถึงเวลานั้นก็ยังไม่สายนะครับผมอยากให้เพื่อนๆพัฒนาฝีมือกันครับทีนี้มาสรุปกันนะครับว่าเซนเซอร์ APS-C กับ Full Frame ต่างกันยังไงบ้างอย่างแรกเลยผมขอพูดถึงเรื่องเซนเซอร์กล้องต่างกันเลนเดียวกันถ่ายออกมาภาพในจุดเดียวกันเลยนะต่างกันครับ Full Frame ก็จะให้ภาพกว้างขึ้นมาอีกส่วน APS-C เนี่ยมันก็คือการเอาภาพตรงกลางของ Full Frame นั้นมาใช้แต่การเอาภาพตรงกลางนั้นมาใช้มันเป็นภาพตรงกลางที่มีความละเอียดสูงกว่า Full Frame อย่างตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมใช้ Full Frame 20 ล้านและ APS-C 32.5 ล้านจะสังเกตได้ว่า APS-C 32.5 ล้านเนี่ยมันถ่ายโดนครอปอยู่แล้วมันก็ซูมไปได้ไกลกว่าพอสมควรเลยมันซูมไปได้ค่อนข้างลึกนะครับฉะนั้นผมไปสรุปได้ว่าอย่างนี้ใครที่ชอบถ่ายภาพอะไรไกลๆเนี่ย APS-C ก็จะตอบโจทย์มากยิ่งกว่านะครับส่วนใครที่ชอบถ่ายภาพแนวกว้างๆการถ่ายภาพระหลังพอร์เทรตหรือหลายๆงานเนี่ย Full Frame จะตอบโจทย์มากยิ่งกว่านะครับส่วนการใช้กล้องเซ็นเซอร์ต่างกันเลนเดียวกันถ่ายคนให้ออกมาในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับผลสรุปได้เป็นแบบนี้ครับเซนเซอร์ Full Frame เนี่ยให้มิติภาพที่กว้างมากกว่าเหมือนกับตัวอย่างคลิปที่ผมติดกับ 50 f 1.8 เนี่ยอย่างติดกับ R6 เนี่ยมันจะเห็นขอบมากกว่านะครับคือมันจะให้ภาพที่ดูแบบว่าเป็นเลนแบบวายมากกว่าส่วน APS-C เนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนโดนครอปตรงกลางมาเป็นเลนระยะ 80 นะครับส่วน Full Frame เนี่ยเราได้ 50 เต็มๆแน่นอนครับสัดส่วนที่ได้จากภาพจะไม่เหมือนกันนะครับเซนเซอร์ APS-C นะครับเราใส่เลนอะไรไปเนี่ยสัดส่วนภาพนะครับมันต้องโดนคูณไปแน่นอนนะครับและไอ้สัดส่วนภาพที่โดนคูณนั้นไปเนี่ยมันจะเปรียบเทียบเท่ากับ Full Frame บนระยะนั้นอย่างเช่นคลิปที่ผมได้ทำการทดลองไปนะครับผมติดเลน50บน APS-C นะครับคูณ 1.6 ไปเท่ากับระยะ80แล้วผมก็ได้ทดลอง Full Frame บนระยะ80นะครับถ่ายที่เดียวกันนะครับผลปรากฏออกมาว่าสัดส่วนภาพใกล้เคียงกันมากนะครับฉะนั้นเลยสรุปได้ว่าสัดส่วนภาพของ APS-C ต้องคูณไปครับและเรื่องต่อมาครับค่า f APS-C ต้องคูณไหมผมสรุปแบบนี้นะครับค่า f ของ APS-C เนี่ยแสงเข้าเท่าเดิมแต่ระยะชันลึกภาพต้องคูณหมายความว่ายังไงหมายความว่าผมใช้50 1.8 ติดกับ APS-C นะครับสัดส่วนภาพที่ได้มันจะคือ 80 อย่างที่ผมสรุปไปเมื่อกี้ส่วนค่า f ที่ได้เนี่ยถ้าเราเปิด 1.8 เนี่ยแสงมันจะเข้าที่ 1.8 แต่ระยะชันลึกนะครับเราต้องคูณไปด้วย 1.8 คูณ 1.6 เนี่ยเท่ากับ 2.88 ผมเลยตีว่า 2.8 นะครับแล้วก็ได้ทำการทดลองมาแล้วว่าระยะชันลึกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่แสงคูณเข้าเท่าเดิมก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราเอา 50 1.8 ติดบนเซนเซอร์ APS-C เนี่ยจะให้สัดส่วนภาพแบบเดียวกับบน Full Frame เลยเนี่ยก็จะกลายเป็นเลนระยะ 80 f 2.8 แต่แสงที่เข้าเนี่ยเข้า 1.8 เหมือนเดิมส่วนเรื่อง noise และค่า dynamic range แน่นอนครับ Full Frame มันรับแสงได้มากกว่านะครับมันก็ทำเรื่อง noise เนี่ยได้ดีกว่าอยู่แล้วส่วนเรื่อง dynamic range นะครับก็ตามนั้นนะครับอย่างที่ผมได้ทดลองไปนะครับ Full Frame ทำได้ดีกว่าแบบเยอะเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยกล้องที่ผมมาใช้ทดสอบเนี่ยคือ R6 มันทำเรื่อง noise ได้ดีมากๆเป็นตัวต้นๆของCanon ณปัจจุบันนี้นะครับฉะนั้นมันจะห่างจากเซนเซอร์ครอปไปขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะก็เป็นประมาณนี้นะครับ R6 นี่ทำน้อยได้ดีมากนะ 12,800 นะครับยังดูใสๆอยู่เลยนะถือว่าทำไฟล์ออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหากผมพูดขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความรู้เพิ่มเติมหรืออยากจะให้
อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเซนเซอร์ APS-C Full Frame นะครับก็เสริมได้ที่คอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็เป็นความรู้มาแชร์กันนะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนไปดูคอมเมนต์ด้วยนะเผื่อมีใครมาเสริมอะไรเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่าผมทำคลิปมาเนี่ยบางคลิปที่ผมพูดขาดอะไรไปเนี่ยก็มีคนมาเสริมให้นะครับก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งไว้ผมจะเอามาพูดในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ